พื่อนตื่นเพื่อนตื่นได้แล้ว9 โมงแล้วตื่นน้องพายคะน้องพายตื่นเร็วน้องพาย9 โมงแล้วตื่นแม่ไม่มีใครขยับเลยจ้ะ จะออกไปทำข้าวเช้าให้เพื่อนโอ้ยไม่มีใครตื่นเลยค่ะมีกุ้งมีไข่ก็มีเครื่องปรุงเรียบร้อยทำกับข้าวได้ด้วยทำอะไรคะข้าวผัดไข่ อันนั้นคืออะไรคะ ซอสซีอิ๊วไข่ดูเหลวมากเสียวอ่ะ ใส่ดีๆนะแล้วตอนเช้าอ่ะในที่สุดก็ถึงรถไฟถึงปูซานสเตชันวิ่งสู้ฟัดมากเพราะออกมาจากโรงแรมช้าเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ ดูหน้า นี่ค่ะนี่ เหนื่อยค่ะ อันนี้คือรถไฟธรรมดาของเกาหลีไม่ใช่ KTX เพราะว่าเรางกเราก็เลยจะไปรถไฟแบบถูกๆ ใช้เวลา5 ชั่วโมงกว่า ถึงเหรอพี่ มันเหมือนชื่อสัตว์ประเทศไทยปะวะ เหมือนอะ มะม่วงขึ้นมาขาย ไม่เหมือนหรอกมึง ๆ ตอนนี้เราอยู่ไหนล่ะคะ อยู่ฮงแดเรากำลังไปกินปลาหมึกนะคะ เย้ อร่อยสุดในสาม ถามว่าวันนี้กินอะไรหรือยัง ยังเรากินข้าวเช้าปุ๊บเราก็สกิปมาข้าวดินเนอร์ ดินเนอร์เลยหิวยังคะ รอก่อนนะคะ หลายคิวอยู่ ร้อนนะพายร้อน ไม่ร้อนเท่าไหร่อร่อยปะอร่อยเนาะกินมันไม่น่าเข้ากันอ่ะ กินบ้างจริง บ้าหมดเลยไม่ได้โกหก ขอชิมชูโรหน่อยชูโรอร่อยทานชูโรอร่อยอร่อยไหมบีดูอะไรอ่ะ ดูเสื้อ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่สองเท่าไหร่อ่ะน่ารักเลยอ่ะมันเติบเลยอ่ะมันเท่าไหร่
อนนี้อยู่พาจูแล้วค่ะ มา English Village ได้เพื่อนร่วมทางเพิ่มอีก2 คนลงมาป้ายเดียวกัน ตอนนี้ได้เป็นพาสปอร์ตกับบัตรมาทิเก็ตมาเราต้องเข้าอิมิเกชันก่อน เอาทิเก็ตเราไม่ได้ นี่ทิเก็ตอยู่นี่ไปเข้าอิมิเกชันไป ขอทิเก็ต นี่น่ารักจุง ได้สแตมป์แล้วน่ารักมาก ไปค่ะข้าจ้าพิเศษที่มาน้อยๆน่ารัก น่ารักเขาชอบมีสแตมป์ ดู เป็นไลฟ์ลองนะเว้ย ไลฟ์ลองพาสปอร์ตเหรอ เก๋ OCI มากฮัลโหล พายกลับหอเหรอคะ กลับบ้านเหรอ ไงวะคือมันฝืดแบบฟุตสเต็ปอะทำไมมันที่ต้องยืนถังนี้หรอเอาสเต็ปเอาไปเอามึงนับกรรมการดิ มึงทำอะไรกันนะ มันหนักเฟนซิ่ง เป็นจริงเอา กรรมการสิมึง เอาทำไงอ่ะ1 2 3น้องพายตายแพ้ช่วงแขน นี่ดูเมืองพาจู เงียบสงบเวอร์ๆเพื่อนไปไหนกันคะ เด็ดผ่านละลายซับ ละลายซับ ถมว่ตังค์มีบอสเดี๋ยว ไปละลายซับกันเพื่อนไปเลย ตามเลยนำเลยไม่ใช่ตามเลยนำเลยกินรสบุรีเสร็จวันละวันได้โฟโต้การ์ดมาได้ใครมาบ้าง ได้ โอ้โห อี ได้ เจวี น้องหวี พักจีฮุนอันนี้คือ จินยอง นี่คือโฉมหน้าผู้เลี้ยวเข้าเอาท์เล็ตตั้งแต่4 โมง ตอนนี้6 โมงแล้ว โดนอะไรไปบ้างไหนดูสิบีดูถุงดิเบาๆ เท่านั้น2 คู่ next station กินหมูย่างเย่ๆ มันไม่ใช่เว้ยเพื่อน เราจะกินหมูย่างมาจบที่แซลมอนกับอันนี้นี่อัดแล้วอัดอันนี้ใช่ไหมเห็นปะเนี่ยใช่ไหม